แต่เขาสั่งไม่ห่อเลยที่ลุงได้ไข่แฝดทั้งเบอร์โทรทั้งไอดีก็คืออันเดียวกันแหละค่ะมีไข่ทอดด้วยใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะโอเคค่ะไม่เป็นไรค่ะเดจะกิ่วข้าวเอาหอยทอดทะเลพิเศษหนึ่งค่ะแล้วก็อันเนี้ยเดี๋ยวลูกหอยทอดทะเลไม่มีนะหอยทอดป้าใส่แต่หอยอย่างเดียวก็ไส้หนึ่ง100 ทอดจ้าแป๊บนึงนะคะงั้นหนูเป็นหอยทอดพิเศษแล้วก็อันนี้ธรรมดานะ เดี๋ยวก็มาเอาธรรมดาด้านโน้นกุ้งสดด้านนี้น้องเป็นหอยทอดพิเศษแล้วก็ผัดไทยธรรมดาอย่างละหนึ่งนะขอบคุณมากค่ะของผมนี่ก็ หนูเอานี่พิเศษด้วยก็ได้ ได้ค่ะแป๊บนึงนะแป๊บนึงจะผัดแป๊บนึงทอดหนึ่งมาทายหนึ่งแล้วก็ทอดพิเศษมาทายพิเศษอีกหนึ่งแม่ทอดไก่อะไรกินแล้ว แล้วคุณไม่รีบนะแล้วเราตรวจกลับตั้งแต่แรก ส่งเขาได้ยัง ตั้งแต่ตรงนู้น ทำผิดเราใช่ไหม แล้วคุณก็นั่งยาว ขอบคุณลุงอย่างคนแรงจะกระเด็นที่โดนมันร้อน อ๋อไม่เป็นไรครับเนี่ยที่ทำงานเนี่ยดูอลังการ ผัดทีเดียวจะได้ขายเลยผัดของโบหอยทอดอีกนะคะได้ดูวิดีโอที่เราส่งให้อ่ะที่เป็นยูทูบเบอร์อะเห็นแล้วว่าเขาทำโปรดักชั่นดีมากเดี๋ยวตัดต่อเลย เป็นบรรยากาศ
ครับ ปลาพิเศษปลาไก่ข้าวพิเศษปลาไก่ธรรมดาแล้วก็ไก่ข้าวธรรมดาใช่ไหมใช่ใช่เปิดนะครับเปิดอะไรดีครับไก่ข้าวครับไก่